พบกับช่องทับทิมสตอรี่นะคะ วันนี้ทัพพิมจะไปไหนคะ ไปออสแต่เรียนไปหา ไปเมืองไหนคะ เราจะไปไหนกันบ้างเนี่ย ไปเล่นหิมะค่ะ ไปเล่นหิมะนะคะเดี๋ยวดูนะนี่เราเตรียมพร้อมนี่เราก็เอาของมาแลบนะคะ ซื้อของไปฝากญาติพี่น้องเพื่อน ไม่ถึงสิไม่เท่าไหร่นะแม่ ๆบิน 8-9 ชั่วโมงกว่าค่ะ 9 ชั่วโมงกว่าทุกคน มาเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะคะ นี่นะคะ เราก็กำลังมาเช็คอินกันทัพทีมันนี่เร็วลูกทัพทีมเช็คอินยังคะ เช็ดอีกแล้วค่ะ พร้อมไหมพร้อมจะไปเที่ยวหรือยังคะ มาแล้วค่ะ ตื่นเต้นไหมอ้าว ตื่นเต้นค่ะ เราก็กำลังเตรียมตัวจะเดินเข้าตม.แล้วนะคะเราก็เข้ามาเราผ่านตม.มาแล้วนะคะ ไหนทัพทีมพร้อมเดินทางหรือยังคะ มาแล้วค่ะ สู้ไหมอากาศหนาวก็สู้นะมาไปเดี๋ยวเราไปรอตอนจังหวะขึ้นเครื่องนะคะพี่หมานี่เรากำลังรอขึ้นเครื่องอยู่ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ ใช่ค่ะทุกคน แล้วเขาตรวจอะไรอ่ะแล้วเขารอตรวจสัมภาระเนาะนี่เครื่องบินของเราค่ะนี่เราก็กำลังรอตรวจเขาจะมาค่ะพิมเดินเร็วหลังจากเราเช็คอินแล้วนะคะจากเราเข้าเก็บมาแล้วนะคะกำลังจะเดินไปที่เครื่องแล้วนี่นะ Welcome, folks. Just your boarding passes, thanks, gents. Thanks, mate. ขึ้นเดินตรงไหมลูก พิมฉีดมือก่อนเร็วเราเริ่มฉีดมือก่อน เขาไปใช้ทำอะไรลูก หูฟังสื่อกับอะไรคะ เนี่ยเอาไว้เสียบแล้วก็ดูเลือดขาด นี่แล้วก็มีผ้าห่มให้ด้วยนะคะ ว้าทำไมมันยากเปีย พันลงด้วย อุ้ยยากตรงนี้ ครั้งแรกไหมทั้งที่ทัพพิมจำความได้ได้บินต่างประเทศใช่ไหมคะ มา2 วันมา2ค่ะ อันนั้นตอนนั้นหนูยัง9 เดือนอยู่ มาตอนเด็กกับตอนโตนะ นี่เราตอนนี้แอร์เขาแจกอะไรคะสนิกไทม์ใช่ไหม นั่งทานค่ะเพราะขนมเราก็อยู่ข้างบนเดี๋ยวเราไปหยิบเอามากินกัน ใช่ทัพพิมพกขนมมาจากไทยเยอะเลยใช่ไหมคะไหนนี่จะเข้าประเทศเขาเราจะต้องกรอกนี่จะต้องกรอกเอกสารนะคะนี่น่ารักเนอะนี่จะต้องมีกรอกเอกสารไหนดูรีวิวขนมซิขนมเขาใจเป็นยังไงนี่เป็นอย่างนี้อร่อยไหมทัพพิมรสชาติเป็นยังไงบ้างไหนแล้วกดดูได้ไหมกดดูได้ไหมคะนี่เราสามารถกดดูหนังได้กดดูได้ใช่ไหม ที่เขาเป็นกำลังดูเรื่องนี้อยู่ ไปพูดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหมลูกแล้วได้พิมพ์ดูรู้เรื่องไหมเนี่ย ค่ะแม่ หนูดูรู้เรื่องไหมตอนนี้ป๊ากำลังกรอกเอกสาร ทำไมเขา จะ โกร เข้าป ธ ระเทศเขาอยู่เดี๋ยวไว้ตอน แม่ เขา หายไปไหน เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวตอนเขาแจกอาหารอีกเนาะใช่ไหมคะ ระหว่างบินทีมก็จะดูหนังไปด้วยมีใส่หูฟังป้าหูฟังมาให้เองแล้วจะดูหนังไปด้วยแล้วก็จะทำฝึกเขียนฝึกวาดรูปไปเรื่อยๆป้าก็ดูหนัง
ร่อยอยู่ถ้าพิมพ์ชิมแอปเปิล要吃吗？要吃吗？ ชิมแอปเปิลจุ๊ย要吃什么？您跟我一起吃个，这个来。 ป๊าให้พิมพ์ติดใจอ่ะ I can choose for one. One for นี่ you. มาดูเร็วอันนี้ของอะไร อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นขนมปัง ชิคเก้นอันนี้เป็นพอกมาดูพอกนี่ว้าวชิคเก้นดูชิคเก้นของทัพทิมเป็นยังไงเอ่ยว้าวอันนี้อะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นมันบดกับไก่ อ๋อมันบดกับไก่เหรอ แต่ว่าเรา น้ำส้มจุ๊ยมาแล้วอะไรจุ๊ยมาแล้ว แต่ถ้าเราจะไปกินข้าวอ่ะ เดี๋ยวถ้าพิมพ์ขอตัวเพื่อนๆไปกินข้าวก่อนนะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวกิน ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะถ่ายตอนที่เราพิมพ์ดูหนังนะคะ ๆอ๋อ คือแล้วก็มีมีดด้วยแล้วมีดเป็นอะไร Three little kittens that lost their mittens and they began to cry. Oh, mother dear, we said. นี่นะคะเบรกฟาสต์ตอนเช้านะคะ ก่อนเครื่องจะลงนี่จะเป็นอะไรนะบานาน่าแอนด์อัลมอนด์มัฟฟินแล้วก็มีออมเล็ตชีสออมเล็ตวิชิเก้นซอสเซจถ้าพิมไม่กินนะถ้าพิมไม่ยอมกินใช่ไหมถ้าพิมไม่หิวอยากนอนวิ่งไปวิ่งมา ตอนนี้ใกล้เวลาจะลงแล้วนะ ดูก่อนว่าตอนนี้ถึงไหน นี่เขาบอกเวลาที่หมายอีก2 ชั่วโมง 12 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เอากระเป๋าแล้วนะคะ ผ่านตม.มาแล้วใช่ไหมคะ ผ่านง่ายมากเลยเนาะท่านพิมพ์นี่เราเพิ่งผ่านตม.ตรงนี้มานะเรากำลังรอรับกระเป๋านี่ดูของเรา2 ใบนั้นนะคะเดี๋ยวเรารับกระเป๋าแล้วก็ออกไปเจอคุณน้าแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านแล้วก็มีหิมะตกโอเคไหม โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน เดี๋ยวแม่ช่วยป๊าป๊าก่อน เพราะว่ามันจะมีหิมะ นี่นะคะ เราออกมาจากเมืองจากสนามบินซิดนีย์แล้ว เราก็เจอคุณน้าแล้วมารับ ไปเร็วๆช่วยขนของขึ้นรถก่อนเร็วๆทัพทิมไปเตรียมพร้อมเอาไปพับไปขึ้นคาร์ซีทนี่เอาของขึ้น ดูโหจะหมดไหมเนี่ยของอะ ไอ้นิวเดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราขอตัวไปจัดกระเป๋าก่อน ไปถึงไหนบอกไป ขอตัวไปจัดกระเป๋าก่อนนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็มานั่งรถกันแล้วนะคะ ถึงรถแล้วอะทัพทิม อากาศหนาวไหมเมื่อกี้โดนอากาศหนาวไหมแล้วลมพัดมาเป็นไงบ้าง พอเสร็จแล้วหนูก็เอามือไว้ข้างใน แบบนี้เลยใช่ไหมคะ แบบนี้ นี่ตอนนี้เราอาป้องพาเรามาที่ไหนนะ แวะก่อนเข้าบ้านอาป้อง ที่นี่มีอะไรเคมาร์ทกับโคใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายค่ะ
จะบอกว่า จะมีกิจกรรมให้เล่น100 ล้านเลย เฮียทัพทิมวันนี้มีกิจกรรมคือ100 ล้านถึงไปดูก่อน 100 ล้านเหรียญ อะไรอะกิจกรรม เขาก็บอกไง เขาว่าบอเหรอไหนไหนเฮียทัพทิมกาให้คุณน้าได้ไหม ซื้อประจ คุณน้าอยากได้ไปนี่ชักถนัดเลยเลขไป6 ตัว เดี๋ยววันนี้เรามีอ่ะป้องไปหยิบทิเก็ตมาก่อนไปหยิบทิเก็ตมาเดี๋ยวให้ทัพทิมเลือกนะแล้วถ้าเราได้กัน เราหาร3นะหาร3คือคู่บอส ำ คู่บอส เสร็จแล้วไปซื้อที่ไหนอ่ะ อีกคู่หนึ่ง มาซื้อที่นี่แหละเราไปกัน ให้ทัพทิมกับอ๋อหาร3โอเคนะ100 ล้านโอเคเท่าไหร่แพ็กก่อนแพ็กหาร3โอเคหาร3 มีให้หยิบ ไหนอันนี้อร่อยมากเนาะอร่อยมากอร่อยมากเดี๋ยวเราค่อยออกมาซื้อ ซื้อขนมปังไปกินมาลูกโอเค เดี๋ยว นะ ซื้อนมปังไหมเป็นไง โอเคไปเรา ไปนำไปโคก่อน จะเอาไว้ก่อน โคก่อนถึงโคแล้ว นี่เนี่ย แล้ว อุ้ย ก็ 100 บาทเองป่ะ เทียบมือใช่ อุ้ยใช่ป่ะ นั่นหรือเปล่า 100 บาท ใช่ไหมใช่ไปเลือกเลยโอ้โหทีมดูดิไปกินที่ เอา3 แพ็ค แม่ดูลูก ที่สโนว์ด้วย เดี๋ยวให้มาซื้อไปกินที่สนุกลูกใหญ่มาก บ้าซื้อไปเลยป้อมพรุ่งนี้เราเดินทางแล้วค่ะ มาซื้อไปเลยเลือกไปแม่ก็กินนะแม่ช ไม่ อบ ต้องเอา ด้วย ใหญ่มากแล้วก็ไม่ นี่ ต้อง เอาใหญ่นี่แม่เอาอันนี้เลย ลำบาก ก็เรื่องของป้าแม่กินอันใหญ่อันนี้ของแม่ให้แม่อันใหญ่ไอ้ที่ป้าเลือกก็โอเคใช่แดงได้อยู่แต่ว่าอย่าแดงมากก่อนเพราะว่าหลายวันอีกกว่าจะกินหมดโอ้โหดูยิ้มถ้าพี่ปลื้มไหมอย่างนี้ปลื้มเลยไหม กินทุกวันเลยนะ ฮะปลื้มเลยนะแต่ขากลับขนไปไหมเดี๋ยวขนไปเยอะเลยขนไปเยอะนี่เหรอ โอ้ยทำไมแพงจัง ที่นี่เขาเรียกไอเกียลูกทับทิมมีแต่ประเทศไทยอ่ะเขาเรียกอีเกียที่นี่เขาเรียกไอเกียลูกนี่มีฝั่งนี้ด้วย ที่เรียนเล่นของมันเฉย เฮ้ยอันนี้เหมือนที่เรากินเลยอ่ะบนเครื่องบิน ใช่ ใช่ไหมลูก ๆมันน่าจะเป็นแบบนั้น โอเคน่าเป็นแบบ นี่มีฝั่งนี้อีกอ๋อนี่ไงเมคคาเดเมียไงนี่ที่ซื้อที่นี่แหละ นี้ แล้วเดี๋ยวไปลองชิมเนื้อแกะดูเจ๊กินเนื้อจิงโจ้ด้วยนะ เป็นไง เป็นไง ใช้ได้ ใช้ได้ไหม อร่อยไหม นี่เรากำลังมาอีกที่หนึ่งเคมาร์ทอยู่ในห้างเดียวกันนะคะมาซื้อที่ตักทรายแต่เราจะไปไว้เป็นตักหิมะทัพทีมรอบที่แล้วอ่ะที่แม่ได้ตุ๊กตาที่หนูเล่นที่บ้านอ่ะคุณน้าซื้อที่นี่แหละตุ๊กตาที่น่ารักอ่ะจำได้ไหมที่หนูไประบายสีที่หน้าดูนะมาสิ อันนี้มีแล้วก็คือ นี่แล้วก็เจออีกร้านหนึ่ง มีตังค์ เหมือน มีอยู่ ใช่เหมือนพอนเดอริงบ้านเราเลย บอลเลือกเลยเอาไหนเอาอะไรเอาอันนี้ไม่ค่อยอะไรเอาอันนี้ชอบไปได้ดีกว่าไอ้ตรงนั้นหนัก อันนี้นี่เราลองถึงห้องแล้วนะ รองเท้าตรงไหนอ่ะ ฝั่งนี้เลยค่ะ โอ้โห